ยุคสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองและหลังสงครามโลกก่อนที่จะถึงช่วงฉลอง25ศตวรรษก็คือก่อนปีพ.ศ. 2500บ้านเมืองในยุคนั้นยังอยู่ในยุคแห่งไสยเวททั้งมนต์ดำและมนต์ขาวลูกผู้ชายชาตรีในสมัยนั้นส่วนมากแล้วก็ล้วนแต่ร่ำเรียนวิชาอาคมมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่โชคและบุญวาสนาของตัวเองว่าจะได้เจออาจารย์ดีมีวิชาที่เก่งขนาดไหนแต่หลายๆคนก็พอมีความรู้ในด้านไสยเวทกันมากคนอยู่พวกที่ไม่ได้ร่ำเรียนก็มีเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เชื่อหรือว่าไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำหรือบางคนก็ไม่มีความอดทนเพียงพอก็ว่ากันไปแล้วแต่เหตุปัจจัยและเดโชชายหนุ่มวัย25 ปีเต็มก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ร่ำเรียนไสยเวทซึ่งก็ได้ตกทอดมาจากรุ่นปู่สู่พ่อแล้วก็มาสู่ตัวของเขาเองและนอกจากเดโชจะสืบทอดวิชามาจากพ่อที่ได้ชรามากแล้วนั้นเขาเองยังได้ร่ำเรียนสัพพวิชาจากท่านพระครูอัมแห่งวัดผานางกลอยอันโด่งดังอีกเพราะเดโชนั้นมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของท่านพระครูอัมอันเรื่องชื่อนั่นเองและวิชาเอกวิชาหนึ่งที่เขาได้รับการสืบทอดจากท่านพระครูผู้เรืองอาคมมันก็คือวิชาเสกทำควายและก็วัวธนูนั่นเองรวมทั้งวิชาเสกเม็ดตะกัวให้กลายเป็นตัวแมลงผู้เดโชก็ร่ำเรียนมาจนช่ำชองและเขาก็เป็นคนที่มีกำลังจิตเข้มขลังดังนั้นทุกวิชาของเขาจึงได้รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วและล้ำหน้าศิษย์คนอื่นๆหมู่บ้านที่เดโชอาศัยอยู่นั้นมีชื่อว่าบ้านดงตาลชาวบ้านนั้นปลูกตาลกันทุกครอบครัวปลูกไว้ที่ทุ่งนาของใครของมันในหมู่บ้านถัดไปหน่อยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่กว่าก็คือหมู่บ้านบางอิฐเพราะว่าที่นั่นชาวบ้านทำอิฐแดงขายกันมานานและวันนี้ที่บ้านบางอิฐก็ได้จัดงานประจำปีขึ้นอีกครั้งตามประเพณีมันก็คืองานเผาอิฐแรกซึ่งจัดขึ้นทุกๆเดือนเมษายนในช่วงคัดเลือกทหารนั่นแหละในงานเผาอิฐแรกก็เหมารวมเอางานคัดเลือกทหารรวมเป็นงานเดียวกันแต่ในเมื่อไม่ใช่เป็นตัวอำเภอที่พวกหนุ่มๆต้องไปคัดเลือกทหารกันที่นั่นที่บ้านบางอิฐก็เลยต้องจัดเป็นงานเผาอิฐแรกแทนและมันก็เป็นงานที่คลึกคลื้นและก็สนุกสนานเหมือนกันทุกๆปีผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงต่างก็ไปร่วมงานนี้กันอย่างมีความสุขเพราะนานทีมีครั้งและในสมัยนั้นก็ต้องเดินกันไปเท่านั้นเป็นส่วนมากเดินกันเป็นกลุ่มและหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จก็พากันเดินไประยะทางแค่9 กิโล 10 กิโลนั้นเรื่องปกติธรรมดามากสำหรับการเดินทางในสมัยนั้นเดโชเดี๋ยวเย็นนี้นะข่าวว่าจะไปเที่ยวงานที่บางอิฐสักหน่อยวะแกไปกับฉันด้วยนะเพื่อนไอ้ชัดกับไอ้ปานก็ไปด้วยนะสิงโหซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเดโชเอ่ยขึ้นในสายของวันนั้นแสนจะร้อนระอุที่ลานหน้าบ้านอันกว้างขวางของเดโชใต้ต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่ขนาด 3-4 คนโอบซึ่งมะม่วงป่าต้นนี้มันมีมาก่อนที่จะปลูกบ้านในปู่ของเดโชก็เว้นไว้ไม่ตัดโค่นดังนั้นมันจึงยังคงยืนต้นยืนเด่นเป็นสง่าอยู่เช่นเดิมและมันก็ผ่านมาจนถึงรุ่นหลานก็คือเดโชนั่นเองสงสัยว่าเย็นนี้น่ะข้าคงจะไปด้วยไม่ได้นะเพื่อนนะเพราะว่าท่านอาจารย์ที่วัดน่ะได้นัดข้าไว้ท่านมีเรื่องธุระบางประการและข้าเองก็ต้องไปคุยธุระกับท่านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไรพวกแกน่ะไปกันก่อนเลยเที่ยวกันให้สนุกนะแล้วก็ระวังอย่าพยายามไปมีเรื่องมีราวนะเพื่อนนะหน้าร้อนนะอากาศมันร้อน
พวกแกก็อย่าใจร้อนตามอากาศนะก็ถ้าอย่างนั้นแกก็ค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้นะเพื่อนพวกเราน่ะจะไปกันเองวันนี้น่ะไปกันก่อนงานมันน่ะมีตั้ง3 คืนแต่เราปรึกษากันว่าจะไปกันทุกคืนน่ะแหละนานทีปีหนดังนั้นเอาไว้พรุ่งนี้แกไปนะสิงโหว่าพลางหลับตามโนภาพนึกถึงความสนุกสนานมากมายที่ได้รอพวกเขาอยู่ในงานแล้วก็รวมทั้งคงจะมีสาวๆด้วยซึ่งคงจะมีเยอะทีเดียวและโดยเฉพาะจุดประสงค์จริงๆที่สีโหจะไปก็คือการได้พบเจอกับเรไรลูกสาวผู้ใหญ่ปาดผู้หญิงที่สีโหหลงรักอยู่และก็ได้นัดหมายที่จะเจอกันในงานนั่นเองและเย็นวันนั้นสีโหชายหนุ่มวัย25รุ่นราวคราวเดียวกันกับเดโชแล้วก็เพื่อนอีก2 คนก็คือชัดกับปานก็ได้ไปเดินปลออยู่ในงานอันคราคล่ำด้วยผู้คนที่ต่างก็มีสีหน้าสีตาอันอบอวลด้วยความสุขและยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาได้ล่วงเลยเข้าสู่ยามราตรีอย่างรวดเร็วและตะเกียงเจ้าพายุบ้างคบไฟบ้างก็ได้ถูกจุดขึ้นมาภายในงานรวมทั้งกองไฟกองใหญ่ก็ถูกจุดขึ้นมาสว่างไสวไปทั่วเพราะว่าในหมู่บ้านนั้นยังไม่มีไฟฟ้าและก็ไม่มีเครื่องไฟ3 คนได้ตรงไปยังร้านขายอาหารและเครื่องดื่มรางสั่งของอร่อยๆมากินกันอย่างสบายอารมณ์ในขณะที่สายตาของสีโหก็สอดสายมองหาเรไรหญิงที่ได้นัดหมายเจอกันในงานนี้นี่เองและไม่นานเรไรก็เดินมาแต่ไกลให้เห็นเธอเดินมากับเพื่อนอีก2 คนตัวเธอเองก็สอดสายตามองหาสีโหอยู่เช่นกันเรไรสีโหที่ลุกขึ้นยืนแต่เดินเบียดผู้คนเข้าไปหาเรไรได้ร้องเรียกขึ้นเรไรและเพื่อนหันมามองพรางยิ้มอ้าวพี่สีโหนึกว่าพี่จะไม่มาซะแล้วมาสิเรไรใจของพี่น่ะมาหาน้องก่อนแล้วตั้งแต่เช้าเลยล่ะสีโหหยอดคำหวานอย่างไม่อายต่อหน้าเพื่อนของเรไรที่พากันหัวเราะคิกคักพูดอะไรก็ไม่รู้พี่สีโหนี่อายเพื่อนๆของฉันบ้างสิโธ่เอ้ยก็ไม่เห็นอายอะไรนี่พี่พูดความจริงนี่จ๊ะเรไรว่าแต่ว่าเราไปนั่งกินอะไรอร่อยๆกันที่โต๊ะที่เพื่อนพี่นั่งอยู่ดีกว่านะพี่น่ะพาเพื่อนมาด้วย2 คนพอดีเลยจะได้รู้จักกันกับเพื่อนของเรไรสีโหกล่าวก็ได้พลางเชื้อเชิญทั้ง3ลงไปยังโต๊ะอาหารที่มีปานกับชัดกำลังนั่งแทะน่องไก่ทอดอยู่ทั้งหมดทำความรู้จักกันเพื่อนของเรไรนั่นชื่อออนกับปูมาก็คุยกันอย่างถูกคอกับปานและชัดและในไม่ช้าทั้ง4 คนนั่นก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นกันสีโหชวนมีอะไรอยู่พี่เรไรถามก็มีรำโทนยังไงล่ะจ๊ะเราน่ะไปรำโทนกันดีกว่าเขาชวนอย่างลิงโลดหนุ่มๆตื่นเต้นที่จะได้โค้งสาวออกรำแต่ว่าสาวๆนั้นอายม้วนเพราะว่ายังรำกันไม่ค่อยเป็นก็เลยอิดเอี้ยนกันอยู่ไปเถอะเรไรสนุกจะตายรำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เก่งเองสีโหขยันขยอและกลางวงรำโทนนั่นก็ได้เพิ่มหนุ่มสาว3 คู่เข้ามาอีกในขณะที่ก่อนหน้าก็มีอยู่หลายคู่ทำให้บรรยากาศเพิ่มความสนุกสนานจริงๆทั้ง3 คู่รำกันอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลาและได้มีโอกาสจูจีกันไปในตัวและเวลาก็ได้ล่วงเลยเข้าเกือบเที่ยงคืนสีโหจึงได้ชวนทั้งหมดว่าเดี๋ยวเรานะไปทางอื่นดีกว่าเพราะว่าวงเขาจะเลิกแล้วล่ะตอนนี้น่ะพี่ว่าเราไปดูเขาเล่นผีกันดีกว่านะสนุกดีเล่นผีมีด้วยหรือปีนี้น่ะปานถามมีสิถ้าเห็นป้ายเขาเขียนบอกน่ะเขาจะเริ่มตอนดึกๆนั่นแหละไปดูกันเถอะ
อ้าวไปก็ไปแต่ว่าเดี๋ยวข้าแวะซื้ออ้อยควันกับถั่วต้มก่อนนะพวกเองนะเดินร่วมหน้ากันไปก่อนชัดบอกเพื่อนร่างแวะไปสั่งอ้อยควันแล้วก็ถั่วต้มที่มีแห้วแล้วก็เม็ดบัวขายด้วยแต่ที่ลานเล่นผีก็มีคนกำลังล้อมวงแล้วก็ประกาศหาผู้อาสาสมัครที่จะให้ผีเข้าสิงอยู่ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาสาให้ผีเข้าเขาเป็นชายร่างอ้วนหัวล้านชื่อว่านายเจนเล่นผีอะไรกันดีลุงทองยอดอีกใครคนหนึ่งตะโกนถามคืนนี้ข่าวว่าเล่นผีควายดีกว่านะดีเล่นผีควายกันชาวบ้านร้องตอบเล่นก็คือว่าเมื่อได้ทำการจุดธูปเชิญผีแล้วคนที่อาสาให้ผีเข้านั้นต้องผูกผ้าปิดตาและคนที่เป็นเจ้าพิธีก็ต้องร้องเพลงเชิญผีเช่นว่าจะเชิญผีอะไรก็ต้องร้องเพลงชนิดนั้นเช่นว่าผีควายก็ร้องเกี่ยวกับควายต้องร้องซ้ำๆจนคนที่อาสาให้ผีเข้านั้นน่ะเริ่มมีอาการก็แสดงว่าผีเข้าแล้วทีนี้ก็เป็นเวลาสนุกคนที่ร่วมวงเล่นก็จะร้องเพลงให้ผีควายแต่ทำตามเช่นว่าวิ่งไล่หรือว่ารำหรือว่ากระโดดเป็นต้นการวิ่งไล่จับดูเป็นที่นิยมและก็สนุกปนสยองแต่เมื่อไม่อยากจะเล่นแล้วก็ต้องผลักคนที่อาสาให้ล้มแล้วคนเล่นก็ต้องกระโดดข้ามตัวคนที่ล้มนั้นข้ามไปมา3 เที่ยวหรือว่าตะโกนกล่อหูให้ผีออกซึ่งพอสักพักคนที่อาสาก็จะรู้สึกตัวแต่ทั้ง3 คู่ก็ได้ยืนดูแล้วก็ร่วมเล่นอย่างสนุกสนานมีคนอาสาให้ผีควายเข้าบ้างให้ผีคนเข้าบ้างให้ผีหมาเข้าบ้างมันเป็นที่คลึกคลื้นประสานกับความน่ากลัวและขณะที่การเล่นจวนจะเลิกนั่นเองร่างของไอ้เติบลูกกำนันก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลูกสมุนและมันก็ตรงไปกระชากมือของเรไรที่กำลังยืนกุมมืออยู่กับสีโหทันทีเรไรมาอยู่นี่เองหรือพ่อผู้ใหญ่พ่อเองนะให้ข้ามาตามหาเป็นหายมานานที่แท้ก็มาอยู่กับไอ้หน้าจืดนี่เองว่าแต่เองมันใครวะรู้ไหมว่าเรไรน่ะเป็นคู่รักของข้าเองน่ะมันแสหาเรื่องซะแล้วไอ้บ้าใครเป็นคู่รักของแกเรไรพูดพร้อมกับกระชากมือออกจากการเกาะกลุ่มของไอ้เติบอันธพาลใหญ่ประจำหมู่บ้านบางอิฐอ้าวเรไรทำไมพูดกับพี่เติบอย่างนี้ล่ะใครๆก็รู้ว่าพ่อผู้ใหญ่น่ะกำลังจะยกเธอให้กับฉันอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะพ่อของเธอน่ะเป็นหนี้พ่อของฉันอยู่มากโขยังไงล่ะยังไงก็ต้องยกเธอให้กับฉันอยู่วันยังค่ำปีนี้แกรู้แล้วก็ตาสว่างแล้วใช่ไหมไอ้หน้าจืดไอ้เตอพูดอย่างคนที่ถือไพ่เหนือกว่ากูไม่รู้ว่ามึงพูดบ้าอะไรสีโหกล่าวเป็นคำแรกแต่กูน่ะเป็นคู่รักตัวจริงของเรไรและเราก็กำลังจะแต่งงานกันเหมือนกันใช่ไหมเรไรใช่จ้าพี่สีโหมึงชื่อสีโหหรือชื่อมึงคุ้นๆนี่ว่าไอ้เตอพูดพลางทำท่าคิดและมันก็ล้วงมือไปที่เอวแล้วก็กระชากปืนออกมามันเอาปากกระบอกปืนในมือขึ้นโถไปมาที่ริมคางของมันพลางพูดว่ามึงจะชื่อสีโหหรือว่าสีอะไรกูก็ไม่อยากจะนึกแล้วอ่ะแต่ถ้ามึงพูดแบบนี้มึงก็ตายซะเถอะสิ้นคำปืนในมือของมันก็เบนปากกระบอกปืนจ้องตรงมายังสีโหแล้วก็เพื่อนที่ยืนรวมกลุ่มกันอยู่ทันทีผู้คนแถวนั้นแตกฮือกระเจิงแต่คนที่โดนผีควายเข้าอยู่ผีควายเองก็เปลี่ยนออกจากร่างทันทีเหมือนกันเพราะว่าลูกปืนนั้นมันไม่มีตาพร้อมที่จะพุ่งปักใครก็ได้ที่ขวางมันอยู่พี่สีโหระวังเรไรร้องกรีดแล้วก็เตือนแฟนหนุ่มซึ่งเขาก็เป็นลูกชายของกำนันเช่นกันไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเรไร
ลูกปืนของมันน่ะทำอะไรพี่ไม่ได้ดอกสีโหพูดอย่างมั่นใจในวิชาอาคมของตนที่อยู่ในกายแล้วเขาก็ร้องท้าทายให้ไอ้เติบยิงเฮ้ยยิงสิไอ้เติบถ้ามึงกล้าแต่กูคิดว่าหน้าปลาทูอย่างเองน่ะคงไม่กล้าดอกฮ่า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 ทำไมกูจะไม่กล้ามึงรู้ไหมกูลูกใครอ้าวแล้วมึงไม่รู้หรอกหรือว่ามึงเป็นลูกของใครถึงได้ถามกูพูดจบเพื่อนของสีโหก็คือปานกับชัดต่างก็หัวเราะกันเกลียวและเรไรกับอุมาและอ่อนก็ปล่อยก๊าซออกมาด้วยและแม้แต่ลูกน้องของมันเองก็หัวเราะเบาๆไอ้หอยลูกน้องของไอ้เติบขมิ้นมองสีโหพลางบอกว่าพี่เติบถ้าว่าไอ้สีโหนั้นน่ะมันเป็นลูกกำนันเจิดแน่ๆข้าเพิ่งนึกออกฮะลูกกำนันเหมือนกันหรือช่างแม่งในเมื่อมาขวางทางรักของข้าก็ตายมันซะทั้งหมดที่มานั่นแหละว่าแล้วไอ้เติบผู้อยู่ในอารมณ์โทสะกันแรงกล้าพอเหนี่ยวไกปืนเมาเซอร์496มันเรื่องชื่อในสมัยนั้นออกไปยังร่างของสีโหทันทีอย่างเดือดดาลแจ๊ะแจ๊ะเสียงไกปืนที่ถูกกระชากเข้าหาตัวแทนที่จะเป็นเสียงปังกลับมีเสียงแชะแชะติดกันอยู่หลายครั้งสีโหหัวเราะกากและตรงเข้าไปที่ไอเติบเขาตบหน้ามันทันทีเปียกโอ้ยนี่แค่ตบสั่งสอนนะเว้ยเป็นไงนักเลงใหญ่เองโดนตบหน้าบ้างเป็นยังไงบ้างวะฮะอย่านะโว้ยอย่าคิดสู้ข้าไม่งั้นนะเองได้จมกรณีแน่ๆแล้วไหนลูกน้องเองวะไอเติบข้าเห็นเพ่นตั้งแต่เองยิงกระสุนด้านนัดแรกแล้วทุยสีโหพูดแต่ปานกับแชทก็ตรงเข้าตบท้ายถอยของมันคนละทีท่ามกลางสายตาไทยมุงจำนวนมากเอาล่ะข้าไปก่อนนะไอเติบแล้วก็อย่าคิดอาฆาตนะโว้ยไม่งั้นแกจะไม่มีที่ฝังสีโหขู่ก่อนจะจูงมือเรไรเดินออกไปกับสายตาที่สุดแสนจะอาฆาตของไอเติบฝากไว้ก่อนเธอมึงรับรองว่ามึงต้องจ่ายคืนกูทบต้นทบดอกแน่นอนไอเติบคำรามก้องพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างเดือดดาลและแค่ผ่านไป3 คืนก็ได้เรื่องจู่ๆสีโหที่กำลังนั่งกินสาโทอยู่ที่บ้านของเดโชก็ร้องโอ๊กออกมาเขาเอามือกุมท้องแล้วก็ล้มลงตัวงอแล้วก็จุกเขาพูดว่าจุกแล้วก็เจ็บมากเหมือนกับโดนไม้สุ่มกระแทกเข้าที่หน้าท้องและมันก็แน่นไปหมดเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องเดโชเอามือไปจับที่ท้องของสีโหที่กำลังนอนบิดตัวอยู่เขาจับอยู่ครู่เดียวก็รู้ทันทีเอ็งโดนของว่ะเดโชว่าครึมต้องรีบทำพิธีถอนคำนี้เลยเอาล่ะเดี๋ยวข้าจะสะกดมันไว้ก่อนเอ็งจะได้ไม่ทรมานมากเอ็งน่ะโชคดีจริงๆนะที่นั่งอยู่กับข้าพอดีแม่กันล่ะเอ็งเอ้ยว่าแต่ว่าเอ็งน่ะไปสร้างเรื่องอะไรไว้หรือลักษณะแบบนี้น่ะต้องโดนคนที่แค้นมากๆก็ถึงจะทำกันและเมื่อถามสีโหตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรอคำตอบเพราะว่าเขาเจ็บจนไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้แล้วปานซึ่งนั่งอยู่ด้วยก็เลยอธิบายเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนให้เดโชฟังอย่างละเอียดอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้นี่มันสำคัญไม่เล่าเรื่องราวให้ข้าฟังคงจะกลัวโดนข้าเอ็ดเอาแล้วเป็นไงล่ะสุดท้ายก็เดือดร้อนกันทั่วละทีนี้ข้าว่าไอ้เติบกับพ่อของมันน่ะต้องไม่ยอมเสียหน้าแน่ๆแต่ว่าตอนนี้นะเองช่วยลงไปเก็บดอกพุทธซ้อนที่หลังบ้านข้าที9 ดอกนะแล้วก็ดอกไม้อื่นอีก3 สีนะอย่าให้สีมันซ้ำกันส่วนข้าเองน่ะจะไปตักน้ำในบ่อข้างบ้านมาทำพิธีและเดโชก็ได้เริ่มทำการถอนคุณไสยโดยการปลุกเสกน้ำจากบ่อดิน
ที่ภายในขันน้ำนั่นก็มีดอกพุธซ้อนแล้วก็ดอกไม้อื่นๆลอยอยู่ก็หยดน้ำตาเทียนลงไปในขันพลางบริกรรมคาถาที่ได้รับเรียนมาด้วยพลังจิตอันกล้าแข็งติดกับวัยของเขาเสร็จแล้วยกมือขึ้นจุ่มลงไปในน้ำมนต์นั่นก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะอมน้ำมนต์แล้วก็บ้วนเป่าใส่ทั่วร่างของสีโหที่ตอนนี้เจ็บปวดทรมานจนตาเหลือกลานสีโหสะดุ้งเฮือกทุกครั้งที่เดโชเป่าน้ำมนต์ลงอาคมลงทั่วร่างของเขาความเย็นได้แผ่ซ่านไปทั่วตัวของเขาจนรู้สึกได้และความเจ็บแน่นนั้นก็ได้ผ่อนคลายลงเอาล่ะเองค่อยๆลุกขึ้นนั่งนะไอ้สีโหเดโชสั่งแล้วเดโชก็กรอกน้ำมนต์ทั้งหมดลงในปากของสีโหโดยมีปานมาช่วยประคองขันน้ำโดยมีสายตาของตารามเดชผู้เป็นพ่อของเดโชได้คอยมองดูอยู่ห่างๆและพร้อมที่จะช่วยเหลือหากเดโชร้องขอและเมื่อแกมองดูแล้วแกก็รู้ว่าเดโชต้องจัดการกับเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองแน่ๆเมื่อน้ำมนต์ปลุกเสกอย่างเข้มขลังตามพิธีกรรมได้เข้าสู่ทวารภายในของสีโหฉับพลันเขาก็โกงคออาเจียนออกมาอย่างหมดไส้หมดพุงและโออะไรนั่นสิ่งที่ออกมาพร้อมกับอาเจียนของสีโหมันได้ออกมา2-3สิ่งสีดำๆและนั่นมันคืออะไรกันสายตาทั้งหมดของคนบนเรือนได้จ้องมองเจ้าสิ่งนั้นอย่างสนเท่และระวังตัวเต็มที่ทั้งควายเสกแล้วก็ตะปูลงผีน่ะเดโชพูดเสียงต่ำลึกและยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรอีกต่อไปเจ้าหนังควายเสกนั่นกราบกระดุกกระดิกเหมือนกับมีชีวิตแต่ท่าทางของมันเหมือนกับจะเพ่นหนีมันพร้อมที่จะเพ่นออกนอกวงยังไงอย่างนั้นระวังลูกมันจะไปแล้วนะมีดหมอมีดหมอคุณตารามเดชพ่อของเดโชร้องเตือนเดโชก็รีบคว้ามีดหมอเล่มเล็กออกมาปักตูมกับที่เจ้าหนังควายเสกนั่นมันปลุกตรึงติดอยู่กับพื้นกระดานแต่มันก็ยังพยายามดิ้นกระดุกกระดิกเหมือนจะออกไปให้ได้เหมือนแมวที่โดนเจ้าของรั้งตัวไว้ไม่มีผิดมันร้ายนักเจ้าของหนังควายนี่นะดีละถ้าเองอยากจะกลับไปข้าก็จะปล่อยไปแต่ว่าจงเอาของฝากจากข้าไปด้วยนะเอาไปฝากนายของเองเดโชพูดจบก็หลับตานิ่งบริกรรมคาถาก็ล้มมือเข้าไปในย่ามประจำกายที่ไม่เคยห่างกายเขาด้านข้างของย่ามใบนั้นปักอักษรขอมโบราณด้วยคำว่านะมักพะทะเป็นสิ่งที่ติดมือของเดโชออกมาจากย่ามมันก็คือท่อนหวายท่อนเล็กๆสั้นๆขนาดเท่ากับนิ้วก้อยเดโชวางท่อนหวายท่อนนั้นลงบนหนังควายที่ยังโดนตรึงอยู่และเขาก็ถอดมีดอาคมออกมาเด็ดช่างหน้าอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อเจ้าหนังควายพยศนั่นมันได้หยุดดิ้นทันทีเมื่อหายน้อยนั่นได้วางทับอยู่ด้านบนเดโชใช้ธูปที่ยังจุดอยู่เขาจี้ธูปไปรอบๆหนังควายแล้วก็ตะปูผีที่วางอยู่เขาตวาดเบาๆว่ากลับไปที่เดิมล้อมกันนั้นก็กลั้นลมหายใจเป่าพรวดไปทันทีในท่ามกลางสายตาของทุกคนรวมทั้งสีโหที่นั่งหอบหักเหมือนคนจมน้ำวัตถุที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้าทั้งหมดรวมทั้งหวายเศษท่อนน้อยมันได้หายวับไปทันทีเหมือนมีมายากลบรรยากาศยังอยู่ในความเงียบใครพูดอะไรออกมาเพราะว่าทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่ร่ำเรียนวิชาอาคมมาทั้งสิ้นมากบ้างน้อยบ้างดังนั้นเรื่องแบบนี้จึงไม่ได้เหนือความคาดคิดใดๆของคนในยุคนั้นและเดโชก็ได้ทำลายความเงียบขึ้นมาว่าเอาล่ะพวกเราคอยฟังข่าวพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะเอาอย่างนี้ปานแกน่ะไปที่บ้านบางอิฐนะพรุ่งนี้นะ
ไปสืบข่าวดูว่ามีใครโดนเฆี่ยนตัวลายบ้าง แล้วก็กลับมาบอกข่าวมีกาแค่สั่งสอนเท่านั้นแหละส่วนสีโหเองต้องอาบน้ำมนต์3 วันถึงจะหมดเสนียดเดโชพูดอย่างผู้คงแก่วิชาผิดกับอายุของเขาและยังไม่ทันที่ทั้งหมดจะได้แยกย้ายกันเข้านอนฉับพลันนั่นหลังคาบ้านก็มีเสียงดังปังใหญ่เหมือนกับว่าโดนขว้างด้วยก้อนหินรั่วอะไรขนาดใหญ่เดโชหลับตานิ่งแล้วก็ยกมือห้ามทุกคนให้อยู่นิ่งๆห้ามทักเขาคำรามรดในฟันเพราะให้ได้ยินกันว่าคนที่ทำไอ้สีโหน่ะตอนนี้น่ะมันเจ็บหนักแล้วมันก็ต้องการที่จะแก้แค้นอีกแทนที่ว่าจะมาขอขมาเพราะว่ามันเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่ตอนนี้อาจารย์ของพวกมันก็มาช่วยมันแล้วก็ส่งผงพลายมาเล่นงานเราก็ที่มันพยายามจะเข้ามาบนบ้านเสียงดังปังน่ะแหละแรกน่ะข้าไม่อยากจะผิดศีลข้อปานาแต่ว่ามันไม่รู้สำนึกแบบนี้ก็ต้องลงโทษบ้างให้มันถึงตายนะลูกเสียงพ่อของเดโชพูดขึ้นจากมุมระเบียงของห้องครับพ่อเดโชตอบพลางหยิบเอาสิ่งของสิ่งหนึ่งในย่ามขึ้นมาทันทีและมันก็คือวัวตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งทำด้วยทองแดงขนาดเท่ากันกับผลส้มเล็กๆและที่น่าตะลึงก็คือบัดนี้เจ้าวัวทองแดงเขาแหลมนั่นมันกลับมีในตาที่เปล่งประกายวับวับเหมือนกับในตาของสิ่งที่มีชีวิตไม่มีผิดเพี้ยนในทันทีที่เดโชได้อมอ่านมนต์อันเป็นวิชาเอกของเขาก็คือเรื่องควายธนูและก็วัวธนูเจ้าทองแดงก็ได้หายวับไปจากฝ่ามือของเดโชทันทีตามด้วยเสียงสำทับไล่หลังและเสียงมอที่ดังอยู่รอบบ้านเดโชได้พูดขึ้นว่าลูกพ่อจัดการส่งไอ้หงส์พลายนั่นให้มันไปเกิดใหม่นะลูกพ่อเจ้าทองแดงมีเสียงมอยาวๆดังรับขึ้นก่อนที่จะมีเสียงคล้ายๆการต่อสู้มันดังตึงตังโครมครามเหมือนกับว่าคนทะเลาะกันอยู่บนหลังคาบ้านและสักพักก็ปรากฏได้ยินเสียงร้องอาร์ตยาวๆแล้วก็ปรากฏเป็นลูกไฟสีเขียวเรืองลูกหนึ่งได้ลอยหนีออกไปอย่างช้าๆทุลักทุเลก่อนที่ลูกไฟนั่นจะพลัดตกลงที่แถวโคนต้นมะละกอข้างๆบ้านและบัดดลก็ปรากฏเป็นร่างวัวตัวใหญ่มหึมาตัวหนึ่งสีทองแดงวัวนั้นขนาดพอๆกับวัวกระทิงโทนมันได้พุ่งเข้าขวิดซ้ำเข้าที่ลูกไฟประหลาดนั่นอย่างจังจนลูกไฟได้ลอยกระเด็นขึ้นบนอากาศและเจ้าทองแดงก็เป็นโผลขึ้นไปเสยรับลูกไฟนั่นเสียงดังจั่วเหมือนฟันหยวกเมื่อเจ้าลูกไฟหรือว่าหงส์พลายได้ถูกเสียบปักคาอยู่ที่เขาของเจ้าทองแดงมันกลายสภาพจากลูกไฟเป็นชายชราหน้าตาเหี่ยวย่นแก่งักตาแดงเถือกได้นอนร้องครวญครางยังไม่มีความเจ็บปวดใดๆจะเทียมเท่าตอนนี้ได้อีกแล้วร่างของหงส์พลายเท่าคงสภาพให้เห็นอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะค่อยๆสลายกลายเป็นกลุ่มควันแล้วก็ได้ลอยอบอวนไปตามสายลมแล้วก็หายไปในที่สุดวิญญาณที่ถูกจองจำของไอ้หงส์พลายน่ะได้หลุดพ้นแล้วนะและตอนนี้นะมันคงจะล่องลอยไปตามแรงกรรมเก่าเดโชได้บอกพรรคพวกพลางอมอ่านเวทมนต์อีกครั้งก็ชี้มือไปที่วัวของเขาพลางร้องบอกว่าพ่อทองแดงเอ้ยท่านจงช่วยไปกำราบคนชั่วที่มันส่งเจ้าหงส์พลายมาที่นี้จงไปนะบัดนี้ขาดคำทองแดงก็ได้หายแวบไปจากกรองจักษุของทุกคนทันทีและถ้าทุกคนมีตาทิพย์ก็จะมองเห็นว่าบัดนี้เจ้าทองแดงนั่นได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าแล้วในตอนนี้มันก็ได้ตรงดิ่งไปยังบ้านบางอิฐเหมือนกับว่ามีเรดาร์หรือว่า GPS นำทาง
และข่าวใหญ่ของบ้านบางอิฐในวันรุ่งเช้าก็ได้เกิดขึ้นและเป็นที่โจษจันของชาวบ้านร้านตลาดก็ในเมื่อหมอจวงหมอผีชื่อกระชอนแน่นอนหายใจผงาบมาอยู่บนจันเรือนของตัวเองเหมือนกับว่าคนโดนสัตว์อะไรสักอย่างไล่ขวิดเอาแกมีแผลเบื่อว่าไส้ของแกโผล่มาให้เห็นแต่ว่าไม่ถึงตายคล้ายๆกับว่าเจ้าสิ่งนั่นไม่อยากจะทำให้ตายแล้วก็เช่นเดียวกันกับเติบนักเลงโตแห่งบุกบ้านก็โดนสิ่งที่มองไม่เห็นเตะถีบจนระบมทั่วตัวแต่ว่าอาการได้น้อยกว่าหมอจวงและสองคนนั่นก็รู้ได้โดยทันทีว่าได้เกิดอะไรขึ้นกับตนและเกิดจากสาเหตุใดให้เติมนั่นกลัวแล้วก็เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ไม่กล้าคิดแล้วก็ต่อแยกับสีโหอีกต่อไปและอีก1 เดือนต่อมามันก็ได้อัปเปหิรู้ว่าย้ายตัวเองไปอยู่กรุงเทพแต่ว่าหมอจวงนั่นหลังจากรักษาตัวจนดีขึ้นแกกลับพบความอาฆาตที่มีต่อเจ้าของวัวธนูทั้งที่ตัวเองนั่นเป็นฝ่ายกระทำเขาก่อนแกอาฆาตยังไม่รู้สำนึกตัวหมอจวงได้ไปหาเพื่อนที่อยู่แถบชายแดนแล้วก็ได้นำเอาของสำคัญสิ่งหนึ่งกลับมาด้วยและมันก็คือกำไลเชือกประกำช้างและเมื่อได้เครื่องรางสิ่งนี้มามันก็ได้สร้างความฮึกเหิมและก็มัดอกมั่นใจแกหมอจวงจอมเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมากที่นี้แหละมึงหมอจวงคำรามกับตัวเองทางหัวเราะเหมือนคนบ้าถ้าอยากจะรู้นักว่าไอ้วัวธนูทองแดงที่ทำร้ายข้ารอบนี้น่ะมันจะรอดจากกำไลเชือกประกำช้างที่ทำจากหนังควายหลงฝูงได้อย่างไรถ้าจะจับมัดแกแล้วก็จะทรมานแกอย่างช้าๆแต่เมื่อแกโดนมัดเจ้าของแกน่ะจะช่วยแกได้อย่างไรยายทองแดงคอยดูเถอะคอยดูหมอจวงพร่ำพูดโดยมีกำนันพ่อของไอ้เติบนั่งดูอยู่ด้วยอย่างมีความหวังกำนันเองนั้นก็พบความแค้นไว้แน่นอกที่ลูกชายของแกก็คือไอ้เติบนั่นเกือบตายแต่ตอนนี้มันก็หนีไปอยู่กรุงเทพแล้วพ่อหมอจะลงมือทำพิธีเมื่อไรล่ะกำนันถามคืนนี้แหละกำนันไอ้เดโชเจ้าของวัวธนูไม่รอดแน่ๆคืนนี้รวมถึงไอ้สีโหด้วยฮะนี่พ่อหมอรู้แล้วหรือว่าไอ้วัวธนูน่ะเป็นของใครข้ารู้ตั้งแต่ที่โดนมันขวิดแล้วล่ะเมืองนี้น่ะคนที่เป็นเจ้าของวัวธนูก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นก็คือไอ้เดโชเอาล่ะคืนนี้กำนันก็คอยดูไปก็แล้วกันนะหมอจวงตัดบทพลางตรงเข้าไปยังห้องพิธีเพื่อเตรียมความพร้อมและในขณะเดียวกันที่บ้านของเดโชพวกแมลงผู้อาคมที่ทำด้วยตะกั่วอยู่ๆพวกมันก็เต้นผางๆอยู่บนหิ้งบูชาพร้อมกับทั้งบังเกิดให้ลอยวนเวียนอยู่รอบๆพานที่เก็บพวกมันไว้จนเดโชนั้นได้ยินเสียงจึงเร่งรุดเข้าไปดูพร้อมด้วยสีโหและตาลที่ยังคงไปมาหาสู่อยู่ด้วยกันเดโชรู้ได้โดยทันทีว่าจะต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆก็บอกให้คนอื่นๆรออยู่ด้านนอกในขณะที่ตัวของเขาเองนั้นได้เข้าไปทำสมาธิอยู่ครู่ใหญ่พร้อมกับออกมาบอกกับทุกคนว่าเตรียมตัวไว้สีโหคืนนี้น่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมันจะมาเยี่ยมเราก็ต้องเตรียมต้อนรับพวกเขาให้ดีหน่อยอย่าไปเสียชื่อมีอะไรหรือเดโชเพื่อนรักปานถามส่วนสีโหนั้นเขาพอจะรู้อะไรลางๆเพราะว่ามีวิชาอาคมเหมือนกันเขาจึงเฉยเสียมีอะไรก็อย่างที่บอกนั่นแหละปานเราน่าจะมีคนดีมีวิชาลองของหลังจากที่มันโดนสั่งสอนไปเมื่อเดือนก่อนแต่ว่ามันไม่เก็ตก็ตามใจมันครั้งก่อนน่ะข้าไม่ต้องการละเมิดศีลปานามันกลับไม่สำนึกคืนนี้ก็กะจะเล่นข้าอีกก็ต้องลองดูกัน
เดโชพูดเรื่อยๆอย่างไม่วิตกทุกข์ร้อนใดๆพลางชวนทุกคนกินอาหารมื้อเที่ยงและราตรีการก็ได้ย่างเข้ามาเยี่ยมเยือนบ้านท้องทุ่งนาแห่งบ้านดงตาลเหมือนกับทุกๆครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันก็มีของแถมมาด้วยเมื่อปรากฏเงาร่างของอสุรกายตนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันในเวลาราวๆ3 ทุ่มอสุรกายตนนั้นได้ยืนจ้องมองเข้าไปภายในบ้านที่ตั้งตะคุ่มอยู่ท่ามกลางความมืดมันทำท่าทำทางเหมือนจะตรงเข้าไปยังเรือนแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เหมือนกับว่ามันได้สะดุดเข้ากับอะไรสักอย่างที่กลางกั้นไว้ร่างอันดำทะมึนและก็สกปรกของมันได้เดินวนเวียนรอบๆรั้วบ้านเหมือนกับจะหาช่องเข้าให้ได้และฉับพลันทำกลางสายตาของคนบนบ้านที่ได้เฝ้ามองดูอยู่ก่อนแล้วนั่นที่รอบๆตัวรั้วบ้านก็กลับค่อยๆปรากฏร่างของพูดผีวิญญาณผีตายโหงมากมายหลายตัวมันได้โผล่มารอบๆเต็มไปหมดเหมือนเป็นการชักนำมาของเจ้าอสุรกายตัวแรกพูดผีเหล่านั้นได้กรีดร้องโหยหวนชวนสยองยิ่งนักและดูท่าทางของพวกมันคงจะมาเฝ้ากันอยู่ที่นี่ตลอดคืนแน่ๆเฮ้ยนี่มันอะไรกันเดโชปานถามเพื่อนไอ้พวกผีเร่ร่อนเหล่านี้นะทำไมจู่ๆมันโผล่มาเรื่อยๆล่ะเพื่อนดูมันไม่รู้เลยนะว่าบ้านของเองน่ะมีแต่ของวิเศษมันไม่ใช่ผีเร่ร่อนหรอกปานเดโชตอบเพื่อนมันน่ะเป็นผีที่ไอ้คนที่เสกหนังควายเข้าท้องสีโหเรียกไปแต่มันก็สั่งให้มาทำร้ายทุกคนที่นี่แต่ว่าพวกเองไม่ต้องกลัวมันเข้ามาไม่ได้มันก็เลยออกันอยู่ตรงนั้นน่ะจะกลับไปหาไอ้หมอผีนั่นน่ะพวกมันก็ไม่กล้ากลับเพราะว่ากลัวโดนลงโทษพวกมันก็เลยจำเป็นเฝ้าอยู่ตรงนี้ล่ะว่าแล้วเองจะเอายังไงอ่ะให้ข้าจัดการไหมข้าไม่ได้ใช้วิชานานแล้วเว้ยสีหัวที่ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วพูดขึ้นโดยมีเรไรสาวคนรักที่เขาพามาด้วยมองดูเขาด้วยความเป็นห่วงแต่ชัดเพื่อนอีกคนก็จ้องดูพวกผีเหล่านั้นอย่างไม่วางใจชัดนั้นได้มาที่บ้านของเดโยได้2-3 วันแล้วโดยได้นำเรไรมามอบให้สีโหตามคำขอร้องของหล่อนที่ให้ช่วยนำทางมาเป็นเพื่อนของเธอมายังบ้านหลังนี้และอีก2 วันนั้นออนกับอุมาก็จะตามมาเที่ยวหากันด้วยก็ถ้าเองมันร้อนวิชาก็ลงมือเลยนะขับไล่แล้วก็ปลดปล่อยมันให้พ้นอำนาจของไอ้หมอนรกนั่นเดโชพูดในสีโหก็ลงมือโอมอ่านคาถาทันทีตามที่ได้ร่ำเรียนมาจากพระธุดงค์ผู้เป็นอาจารย์ของเขามนต์วายโยกำราผีถูกโอมอ่านออกจากพลังจิตของสีโหชายหนุ่มผู้เพิ่งถูกเล่นงานจากหมอผีจวงเพราะว่าครั้งนั้นจังหวะดวงของเขาอยู่ในช่วงดวงตกก็เลยโดนเล่นงานแต่บัดนี้มันช่างน่าอัศจรรย์มาบังเกิดลมพายุประหลาดได้พุ่งออกจากเรือนของเดโชมันพุ่งออกไปอย่างร้อนแรงและรวดเร็วและลมนั้นเหมือนกับมีเปลวเพลิงอยู่ด้านในมันหมุนคว้างขึ้นด้านบนอยู่เหนือเหล่าวิญญาณร้ายทั้งปวงแล้วก็กลับแผ่กระจายเป็นวงกว้างคล้ายๆกับว่าคนกำลังเหวี่ยงแหและแหก็อยู่ในช่วงบานออกอย่างไงอย่างนั้นและลมมนต์น่าอัศจรรย์นี่ก็เช่นกันมันได้แผ่คลุมวิญญาณทั้งหมดเหมือนกับต้อนปลาเข้าในอวนลูกไฟที่หมุนวนผสมอยู่กับลมได้กวาดดวงวิญญาณผีเหล่านั้นให้หมุนตามเหมือนกับเศษขยะที่อยู่ในวงของลมบ้าหมูเสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วเสมือนพวกของเดโชได้หลุดเข้าไปอยู่ในขุมนรกจนในที่สุดทั้งลม
แล้วก็ผีบาปทั้งปวงนั่นก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยเดโชได้ปรบมือให้กับสีโหเสียงดังคนอื่นๆก็เลยปรบมือให้ตามกันรวมทั้งเรไรเองยังใช้ได้อยู่พลังจิตของเองน่ะยังไม่ตกนะยอดเยี่ยมมากเพื่อนยอดเยี่ยมภูมิใจในตัวเองจริงๆเดโชพูดแต่ทันใดนั่นเองกิ่งมะม่วงใหญ่ที่อยู่นอกรั้วบ้านก็สั่นเกลียวอย่างหนักก่อนที่จะหักตูมลงอย่างไม่มีปีมีคุยเหมือนกับว่ามันโดนกระชากด้วยมือยักษ์ไอ้นี่มันเล่นไปเลิกเลยไอ้หมอคนนี้จะรอยชะตามันจะถึงคาดแล้วมั้งคืนนี้น่ะเดโชเอ่ยขึ้นพลางล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอาวัวธนูสีเงินออกมาเอาละรอบนี้นะเจ้าเงินเจ้าจงไปกำราบไอ้คนทุศีลนะลูกเดโชได้เอ่ยขึ้นแล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้าและพลันนั่นเม็ดตะกัวที่วางอยู่บนหิ้งบูชาใกล้กับหิ้งพระก็ได้ลอยละลิ้วเข้ามาอยู่ในอุ้งมือของเขาและเมื่อเขาเป่าคาถากำกับพวกเม็ดตะกัวเหล่านั้นก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นแมลงผู้อาคมทันทีแมลงผู้อาคมได้บินวนเวียนรอบๆวัวธนูเงินและพลันของสองสิ่งนั่นก็ได้หายวับไปในทันทีส่วนฝ่ายทางบ้านของหมอผีจวงปัดนี้วัวธนูในพุ่งแต่ตรงดิ่งเข้าเล่นงานมันแล้วและหมอจวงก็ได้คอยทีอยู่ก่อนแล้วกำไลเชือกประคำช้างลงอาคมถูกโยนออกจากมือของหมอจวงและตรงเข้าคล้องจับเข้าที่คอของเจ้าวัวธนูเงินทันทีอย่างแม่นยำเจ้าธนูเงินร้องมอเสียงดังเจิงโกรธเกรี้ยวและสะบัดหัวอย่างแรงและก็ถอยหลังเพื่อให้เชือกหลุดจากคอของมันแต่ดูเหมือนว่ายิ่งดิ้นเชือกประกำที่ทำจากหนังควายหลงฝูงก็ยิ่งรัดแน่นเข้าจนดูเหมือนมันกำลังจะพลาดท่าให้กับไอ้หมอจวงที่นั่งเพียงสายตาใช้พลังจิตอยู่แกไม่รอดแน่ๆไอ้วัวจะดูเงินแต่รอบต่อไปก็เป็นไอเดโชหมอจวงพูดอย่างขยิบยิ้มย่องมองดูสภาพมันต้องโดนเชือกประกำรัดจนวิญญาณของมันต้องแตกสลายแน่ๆแต่ว่าจับพลันนั่นเองเจ้าวัวธนูก็สะบัดสุดแรงเกิดเสียงของวัวข้างหนึ่งได้หักดังเปรี้ยพร้อมๆกับที่เชือกประกำอาคมก็ได้รูดหลุดออกทางด้านเขาที่หักนั่นและบัดนี้เจ้าวัวธนูเงินก็ได้เป็นอิสระอีกครั้งมันได้ร้องมอดังลั่นยามมีชัยพลางพุ่งตรงเข้าไปเพื่อที่จะเสยร่างของหมอจวงทันทีแต่ว่าหมอจวงนั่นก็ไม่ใช่ธรรมดาเขาตะวันออกมาเป็นภาษาเขมรและจับพลันเชือกประกำที่หลุดกองอยู่กับพื้นก็กลับลอยวูบเหมือนกับมีชีวิตและมันก็ได้พันจับเข้าที่ขาหลังของเจ้าธนูเงินอีกครั้งเจ้าธนูเงินที่กำลังเป็นผลมาเบื้องหน้าได้หยุดชะงักลงทันทีเพราะโดนรั้งมันหันกลับไปมองและพยายามกัดกระชากอย่างหนักแต่ก็ไม่เป็นผลจนในที่สุดวัวธนูเงินก็สิ้นฤทธิ์มันยืนสงบนิ่งอยู่กับที่แต่หมอจวงก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างลำบอกเป็นอย่างไรไอ้หนูอีกสักครู่ข้าจะจัดการกับเองเอาไว้ข้าเด่นดานไอเดโชเรียบร้อยซะก่อนแต่ยังไม่ทันที่หมอจวงจะได้พรามอะไรออกไปมากกว่านั้นฝูงแมลงผู้อาคมจู่ๆก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของมันและยังไม่ให้ได้ตั้งตัวเราแมลงผู้เงินวาวับก็ตรงเข้ารุมต่อยหมอจวงทันทีพัวเสียงดังพัวและหมอก็ร้องกรนกลางอย่างน่าเวทนาเสียงต่อย
ประสานกับเสียงร้องดังของหมอจวงมันได้ดังระงมไปทั่วหมอจวงดิ้นรนล้มลุกคลุกคลานจนตัวของแกได้กลิ้งไปชนกับไหกักวิญญาณตัวของแกเองได้กักวิญญาณเอาไว้หลายๆดวงแต่ผีร้ายหลายตัวนั่นก็ได้อยู่ในไหนั่นอยู่ใต้บังคับของแกเพื่อจะคอยรับใช้และไหดินนั่นบัดนี้ก็ได้ล้นแตกกระจายและวิญญาณอาฆาตทั้งปวงในนั้นก็ได้หลุดลอยออกมาเหมือนกับการปลดปล่อยและพวกมันก็ลงมือทำร้ายหมอจวงผู้ที่ดวงถึงคาดทันทีว้าวเสียงร้องอย่างสุดแสนที่จะทรมานและแขนขาของหมอนรกก็โดนหักดังเปาะๆและแมลงผู้ก็ยังรุมต่อยจนยากที่บัดนี้ที่จะมีทางรอดได้และเชือกประกำนั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้เลยและตอนนี้เชือกประกำก็ได้คลายวงรัดออกจากข้อเท้าของเจ้าธนูเงินแล้วเพราะว่ามนตราที่ได้ควบคุมบัดนี้ได้เสื่อมลงทั้งหมดเพราะว่าหมอจวงได้กลายตายเต็มทนส่วนกำนันพ่อของไอ้เติบได้เพ่นหนีตั้งแต่ไอ้ธนูเงินได้ปรากฏตัวในครั้งแรกตั้งนานแล้วจึงเท่ากับว่าตอนนี้หมอจวงได้นอนรอความตายอย่างทรมานที่สุดอยู่เพียงลำพังผู้ร้ายได้โดนกักขังได้ล้วงควักกินตับไตไส้พุงของหมอจวงอย่างหิวโหยหมอจวงแผดเสียงร้องครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดเขาก็ขาดใจตายอย่างทรมานวิญญาณชั่วได้หลุดลอยออกจากร่างและยังไม่พอแค่นั้นพอเราผีอาฆาตได้ตะครุบจับวิญญาณของหมอจวงไว้ได้และก็บังคับให้คอยรับใช้พวกตนให้สะสมกับที่ทำกับพวกมันไว้ในอดีตวัวธนูเขาหักได้หล่นพลักลงกลางฝ่ามือของเดโชได้ไล่เรียกกันฝูงแมลงผู้อาคมก็บินหึ่งวนเวียนอยู่เบื้องหน้าของทุกคนก่อนจะค่อยๆหล่นลงในฝ่ามือเหมือนกันมันได้กลายเป็นลูกตะกั่วกลมๆหลายลูกนอนสงบนิ่งจบเรื่องกันสักทีพวกเราเอาละจำไว้นะสีโหแล้วก็เพื่อนๆคราวหน้าคราวหลังเวลาไปเที่ยวต่างถิ่นแล้วก็พยายามอย่าไปมีเรื่องมีราวเป็นดีที่สุดเราน่ะไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูครั้งนี้โชคดีเป็นของเราครั้งหน้าไม่แน่ว่าเราจะโชคดีได้ทุกครั้งนะจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะเพื่อนฝูงเขาอย่างเป็นห่วงมีคนไปพบศพที่สภาพเละเทะของหมอจวงในตอนสายๆของวันรุ่งขึ้นในตัวกำนันเจ้าของบ้านก็หายไปและกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในที่สุดแต่ตำรวจก็ต้องออกตามล่าตัวกำนันส่วนสีโหชัดและปานได้เข้าพิธีวิวาห์กับสามสาวก็คือเรไรออนและอูมาทั้งหมดนั้นไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตามอัตภาพส่วนเดโชนั้นครองตัวเป็นโสดแต่ก็ได้ไปบวชเป็นพระภิกษุตามที่เขาชอบและต้องการเพราะฝักใฝ่ในธรรมและเรื่องนี้ก็ผ่านมา40 ปีแล้วและคนที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังก็คือครูบาเดโชหรือว่านายเดโชเมื่อ40 ปีก่อนนั่นแหละตอนนี้ท่านได้บวชบำเพ็ญเพียรอยู่ในวัดป่าเพียงลำพังรูปเดียวชาวบ้านได้เรียกท่านว่าครูบาเดโชผู้ทรงอิทธิฤทธิ์แห่งวัดผานางกรอยวัดเก่าแก่ที่เคยเป็นที่พำนักของท่านพระครูอ่ำอาจารย์ของครูบาเดโชนั่นจบบริบูรณ์